เป็นที่พูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่า B2 โดยล่าสุดเนี่ยถูกใช้งานนะครับในการเข้าไปทำลายสถานที่นั่นก็คืออิหร่านแน่นอนครับว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยมีความสามารถมากเลยนะครับสามารถหลบเรดาร์ในการจับนี่เครื่องบินหน้าตาอย่างนี้ราคานะครับสนนราคาต่อลำเนี่ยอยู่ที่ 2,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับสมศักดิ์ศรีคุณนะนี่เป็นไงหน้าตาประหลาดเวอร์แต่ว่ามันลายนะครับคุณนะนี่หน้าตามันไม่ไหวแต่มันลาย